คุณโอปอครับเห็นว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกับเลคแล้วก็เป็นเลคแบบยาวๆไปเลยนะฮะใช่แล้วบ้านดีไซน์สวยทุกหลังค่ะได้บรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้มีนกอยู่หลายพันนกเล็กนกใหญ่แล้วตอนนี้ก็จะบินข้ามไปข้ามมาอยู่แถวเนี้ยวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอปอก่อนเลยนะฮะที่เปิดบ้านให้เราชมเพราะเท่าที่ทราบมาคือยังไม่เคยเปิดให้สื่อที่ไหนเข้ามาถ่ายทำเลยไม่เคยค่ะนี่เป็นที่แรกก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณมากครับยินดีค่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเองอาจจะรู้จักคุณโอปออยู่แล้วเพราะว่าเป็นผู้บริหารของทางพูลแอนด์สปานะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเองก็โฟกัสอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสระว่ายน้ำด้วยถ้าเกิดว่าใครดูเนี่ยคิดว่าพอดูจบปุ๊บก็จะรู้เลยว่าโอเคสระแบบไหนที่เราควรจะมีแล้วเราควรจะไปจัดการเรื่องของสระยังไงบ้างถูกต้องค่ะตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับอยากให้คุณโอปอเล่าแบ็กกราวด์นิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่มีการคุยกันคุณโอปอบอกว่าก่อนหน้านี้อยู่คอนโดมาก่อนใช่พอย้ายมาเป็นบ้านเนี่ยมีโจทย์หรือมีแนวคิดยังไงที่เราอยากจะเห็นในบ้านหลังนี้บ้างครับค่ะคือเราอยู่คอนโดก็อยู่แบบกล่องสี่เหลี่ยมมาตลอดนะพอช่วงโควิดปุ๊บแบบสามีก็รู้สึกว่าอึดอัดอะมันไม่ได้เดินทางไม่ได้ไปถ่ายรูปไม่ได้ออกป่าก็เลยอยากจะเราหาบ้านอยู่ดีกว่าแล้วอยู่ชานเมืองที่เข้ากับเห็นธรรมชาติเยอะๆนอกเมืองก็เลยได้คอนเซ็ปต์ว่างั้นเราไปหาที่ที่มันติดน้ำไหมมีธรรมชาติขนาดประมาณกี่ตารางวาประมาณไร่นิดๆ400กว่าวาค่ะใช่แล้วก็อย่างสไตล์ที่คุณโอปอกับทางสามีเลือกมาจริงๆแล้วเป็นคนชอบสไตล์แบบโมเดิร์นอยู่แล้วไหมฮะชอบค่ะเป็นคนชอบโมเดิร์นเรียบง่ายดูแลง่ายแล้วก็เข้มๆแล้วก็ชอบแบบคลีนคัทเป็นกล่องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาแบบสไตล์แบบนี้ครับอย่างตัวบ้านเองก็จะเห็นว่ามันเป็นบ้านตัวยูนะครับใช่ค่ะแล้วก็ล้อมรอบสระว่ายน้ำไว้สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงกลางเลยใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างการกรุผนังเนี่ยอันนี้ก็จะเลือกมาเป็นกระเบื้องลายหินแบบโทนสีเข้มเลยโทนสีเข้มแต่ยังต้องการความตัดมีความเป็นสีธรรมชาติเข้ามานิดนึงก็เลยเอาดึงสีไม้เข้ามาตัดกับสีลายหินซึ่งเป็นเทาก็จะมีทั้งเทาอ่อนและเทาเข้มเฉดสลับกันนิดนึงเป็นกระเบื้องแผ่นเล็ก30-60ปูแต่โดยใช้ล่องกรูฟเพื่อทำให้ภาพรวมมันมีแพทเทิร์นขึ้นมันไม่ดูเป็นแผ่นใหญ่หนักจนเกินไปแล้วก็ใช้วัสดุอลูมิเนียมลายไม้แทนที่จะเป็นไม้จริงหรือไม้สังเคราะห์เพราะว่าคิดว่า long term 10 ปี20 ปีคือแบบยาวๆไปเลยสิ่งเดียวที่ต้องทำคือเช็ดทำความสะอาดหรือล้างไม่ต้องมาคอยทาเคลือบใหม่ไม่ต้องมาคอยขัดเพื่อสีซีดหรืออะไรต่างๆเพื่อจะลดปัญหาในการดูแลในอนาคตนะคะครับและอย่างทิศที่เราอยู่ตรงนี้นี่คือฝั่งนี้คือเป็นทิศอะไรนะทิศเหนือเหนือจะอยู่ประมาณตรงเฉียงนิดนึงแล้วก็ข้างหลังเป็นทิศใต้เราก็เลยออกแบบบ้านเพื่อให้สระเนี่ยเป็นตัวเริ่มก่อนเอาสระเป็นจุดศูนย์กลางของบ้านถ้าสังเกตทุกห้องจะเปิดออกมาเนี่ยได้เห็นวิวสระแล้วก็วิวน้ำด้วยซึ่งเป็นหัวใจหลักที่เราเลือกที่นี่ในการสร้างบ้านแล้วก็มุมการห้องทำงานของสามีอะค่ะก็จะเทควิวน้ำแล้วสระเพื่อที่อยู่บ้านแล้วได้ enjoy แบบ environment ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เองก็เป็นสนามหญ้าด้วยเลยนะครับซึ่งสามารถจะมาวิ่งเล่นได้หรือถ้าเกิดมีการจัดงานปาร์ตี้อะไรต่างๆก็สามารถจะได้ประโยชน์จากมุมมองของทะเลสาบยาวๆเลยได้ครับเดี๋ยวจากตัวนี้เดี๋ยวให้คุณปอพาไปดูด้านในบ้านต่อนะครับเชิญเลยค่ะครับเชิญนั่งเลยค่ะเชิญเลยขออนุญาตครับตามสบายนะคะพอเข้ามาเนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนว่าเมื่อกี้ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่แบบเหมือนส่วนด้านหลังบ้านนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าตามประตูทางเข้าด้านหน้าเนี่ยเข้ามาเจอส่วนของโฟเย่ก่อนเสร็จแล้วก็จะต่อเนื่องมาตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนliving หรือว่ารับแขกค่ะใช่ซึ่งก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่มากๆแล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะโปร่งเลยนะโปร่งค่ะ All to ceiling อยู่ที่4 เมตรค่ะเนื่องจากส่วนตัวเป็นคนที่ชอบโล่งๆแต่ไม่ได้โล่งถึงขนาดเป็น double volume บางทีแบบเปลืองไฟแอร์กว่าจะถึงหรือบางทีมันโล่งเกินไปนิดนึงแต่ชอบความโล่งทั้งหมดเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเอาทั้งห้องรับแขกกับโซนทานข้าวข้างล่างเอาเป็น4 เมตรทั้งหมดเลยเพื่อที่ว่ามันจะได้รู้สึกโล่งตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไป
แล้วก็เซกชันที่เราจัดไว้อะค่ะจะค่อนข้างเป็นบล็อกเหลี่ยมๆเนาะแต่มันจะมีประตูเปิดถึงกันเพื่อโฟลว์ได้มีงานหรือมีแขกมาเนี่ยเราก็ปิดโซนเปิดแอร์ก็2ตัวนี้ก็ยังเพียงพอนะเอาอยู่อย่างเมื่อกี้ที่คุณอปอบอกผมคิดว่ามีความน่าสนใจเพราะจะเห็นมีประตูอยู่4บานนะครับออกสู่โซนใช่โซนนี้จะออกไปโซนห้องนอนชั้นล่างนะคะแล้วก็จะมีโซนฟิตเนสกับเวลเนสเล็กๆของเรานิดนึงซึ่งปอก็อยากให้ปิดโซนเหมือนกันเพราะบางทีก็ไม่ได้อยากให้แขกไปโซนนี้มากนักหรือเห็นอะไรมากนักก็จะปิดไว้ส่วนประตูอีก2บานตรงนั้นเนี่ยก็จะไปในส่วนของห้องทานข้าวกับห้องครัวแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับห้องทำงานครับจริงๆอย่างการวางแปลนเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ด้านนอกเนี่ยจะพอมองออกว่าฟังก์ชันก็จะเหมือนแผ่ออกเป็นหน้ากระดานนะครับใช่เพื่อเป็นในเรื่องของการที่อาจจะเปิดมุมมองเห็นสระว่ายน้ำรวมถึงเลคด้วยใช่ค่ะเนื่องจากบ้านเนี่ยจะออกจากฟังก์ชันที่เราใช้งานเป็นหลักโดยยึดจากสระว่ายน้ำที่เป็นศูนย์รวมกับน้ำทุกห้องจะมีเทควิวสระว่ายน้ำแล้วเลคหมดมันก็เลยออกมาเป็นเหลี่ยมๆยาวๆอย่างนี้แข็งโมเดิร์นจ๋าเกินไปบางคนทักว่าสโมสรหรือเปล่าหรือยังไงแต่จริงๆแล้วมันคือเราใช้ฟังก์ชันการใช้งานเราเป็นหลักค่อยออกมาเป็นสไตล์ของบ้านแต่ก็คิดว่าเป็นการดีไซน์ที่มันตามมาจากความต้องการเรื่องมุมมองแล้วก็การใช้ประโยชน์จากส่วนกลางตรงนี้นะครับถูกต้องเพราะเราอยู่บ้านเราไม่อยากเห็นกำแพงเยอะอยากจะเทคอยู่ไหนมีวิวเพื่อนบ้านสวยขนาดนี้มีน้ำมีนกมีต้นไม้เราเดินไปไหนเราก็อยากจะเห็นมุมตรงนั้นทุกที่ที่เราเดินไปอะครับแล้วก็อย่างตัวประตูบานเลื่อนคุณปอก็เลือกมาเป็นแบบว่าไซส์ใหญ่เพื่อเปิดกว้างเลยนะฮะใช่ค่ะปกติแล้วอยู่เป็นแบบอินดอร์เปิดแอร์หรือว่าเปิดปกติถ้าอยู่บ้านจะไม่เปิดแอร์เนื่องจากเป็นทิศเหนือและทิศใต้เราจะมีช่องเปิดทางฝั่งทิศใต้เนี่ย2ช่องแล้วตรงนี้เปิดฉะนั้นลมมันจะโฟลว์ทั้งสามีและครอบครัวอยู่แบบง่ายๆอะค่ะไม่ได้ปิดความเย็นตลอดเวลาครับอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ต่อเนื่องมาจากตัวภาษาของงานสถาปัตยกรรมภายนอกคืองานตกแต่งภายในนะฮะยังคงเห็นลักษณะของการใช้ไม้กับอย่างผนังหินนี่ใช่ไหมครับใช่เป็น stone surface stone surface แล้วก็คือเป็นแผ่นบางๆแล้วเป็นแผ่นมาค่ะแล้วเราก็มาทำแพทเทิร์นโดยเอาล่องกรูฟของเส้นสไตเลสมาเป็นรอยต่อเพื่อให้มันเหมือนมีคิ้วอะไรอย่างงี้มีคิ้วค่ะไม่งั้นมันก็จะแบบเรียบแบลนด์ไปนิดนึงโดยที่วัสดุสีก็จะมีแค่ 2-3 สีแล้วก็มาเน้นในเรื่องการหมอนรูปภาพที่เอามาใช้ตกแต่งกับของที่มีตกแต่งอะค่ะเพราะเรารู้ว่าเรามีของที่อยู่บ้านเก่าอยู่แล้วแล้วเรามีคอนเซ็ปต์ว่าเราต้องการอยากเอาอะไรมาใส่แล้วเรามีสีสันที่มีภาพวาดแล้วหรือของตกแต่งฉะนั้นโดยวัสดุของบ้านหรือการดีไซน์อะค่อนข้างจะเก็บไว้นูดโทนเอิร์ธโทนเทาน้ำตาลดำครีมแค่นี้เลยค่ะเพื่อเอาสิ่งตกแต่งเข้ามามันจะได้ไม่ดูแล้วมันไม่เลอะเทอะเกินไปแต่มันแข่งกันไปหมดใช่โอเคฮะเดี๋ยวจะให้คุณอปอพาไปดูพื้นที่ส่วนที่เป็น dining ตรงนี้ก่อนโอเคค่ะเชิญเลยค่ะก็เข้ามาพื้นที่ส่วนของ dining แล้วนะครับใช่ค่ะก็ยังคงเป็นสเปซที่เปิดโล่งแล้วก็มองเห็นวิวครับใช่แล้วก็เรื่องของการตกแต่งก็ยังตามต่อเนื่องกันมาเลยนะฮะล้อกันเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็ครัวก็จะเป็นไอแลนด์ตรงกลางที่มีเตาหันหน้ามาคุกกิ้งมาเอนจอยกับเพื่อนๆถ้ามีปาร์ตี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือส่วนของไอแลนด์เนี่ยมันจะมีมุมตรงปลายที่ยื่นยาวไปแล้วก็เป็นแบบที่นั่งทานข้าวได้ด้วยนะครับใช่ค่ะเราอยู่กัน4คนวันธรรมดาเบาสบายๆตอนเช้าหรือดินเนอร์เนี่ยก็จะนั่งกันตรงนั้นซะส่วนใหญ่เพราะว่าคุณพ่อสามีทำอาหารเสร็จปุ๊บก็จะมาเสิร์ฟตรงนี้เลยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาใช้โต๊ะใหญ่ๆตลอดเวลาเนาะครับแล้วก็จากส่วนมุมนี้เองนอกจากมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นวิวของเลคแล้วนะครับก็จะเห็นพื้นที่ทำงานของสามีคุณปอใช่ไหมแล้วก็ภายนอกเองจะเห็นว่าเหมือนมีมุมพักผ่อน outdoor ย่อยๆหลายจุดเลยอย่างถ้าเอาใกล้ๆเลยตรงนี้จะเป็น semi outdoor นะครับอันนี้นั่งได้ทั้งวันเลยฝนเข้ามาอาจจะไม่สาดด้วยนะฮะสาดนิดนึงแต่ไม่ถึงกับตัวโซฟาที่เราตั้งไว้อะค่ะใช่แล้วก็อย่างตรงเลยจาก
ห้องทำงานไปก็จะมีเป็นมุมที่อันนั้นนะติดน้ำเลยติดน้ำได้อานิสงส์จากต้นไม้เพื่อนบ้านต้นไม้เขาห้อยมาอันนั้นของเพื่อนบ้านใช่ผมก็เห็นว่าวิวสวยมันห้อยแล้วก็เหมือนย้อยมานิดนึงนะถูกต้องเราก็แบบชอบอารมณ์ตรงนี้แล้วก็ชอบความที่ว่าเขานั่งทำงานออกมาเห็นต้นไม้เห็นเต่าเห็นน้ำแล้วเขาก็จะมีตั้งถาดน้ำเล็กๆไว้เผื่อนกมาก็จะได้ถ่ายรูปนกเพราะเป็นคนชอบถ่ายรูปสัตว์อยู่แล้วฉะนั้นฟังก์ชันหรือการทำเนี่ยจะตอบโจทย์ความชอบและการใช้งานจริงๆครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ให้คุณอปอพาไปดูตัวห้องสตีมซาวน่าก่อนนะยินดีเลยครับตอนนี้คุณอปอก็พามาดูอีกปีกหนึ่งของบ้านแล้วกันนะฮะก็จะเป็นฝั่งที่เป็นโซนฟิตเนสแล้วก็จะมีห้องเป็นสตีมซาวน่าด้วยใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในโปรดักต์ไลน์ของทาง Pool & Spa ด้วยถูกต้องค่ะเหมือนเป็นมินิเวลเนสในบ้านนิดนึงหลังจากออกกำลังกายเสร็จก็มาเลือกใช้เลยว่าอยากจะเข้าห้องซาวน่าหรือห้องสตรีมซึ่งทุกวันนี้จริงๆก็คนก็ให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะฮะใช่นะหลายๆบ้านเองก็อยากจะมีมุมแบบนี้อยู่ในบ้านเลยถ้าสมมติว่าบ้านหลังไหนอยากจะมีเนี่ยฮะจริงๆพื้นที่เอาแบบเป็นมินิมัม requirement เลยก็ได้ฮะคุณปอคิดว่าไซส์หรือขนาดคนต้องเป็นประมาณยังไงโอเคงั้นอาจจะขอเริ่มที่ห้องซาวน่าก่อนเลยเนาะถ้าเป็นครอบครัวแบบไซส์ขนาดกลางเนี่ยบอกว่านั่งสัก 2-3 คนสบายๆก็ขนาดนี้กำลังเหมาะนะคะซึ่งประมาณ2 เมตรคูณ2 เมตรความสูงสแตนดาร์ดของห้องซาวน่าเลยเนี่ยแนะนำอยู่ที่1.90 เมตรไปจนถึง2.20 เมตรอ๋อโอ้คือไม่ต้องสูงมากนะฮะไม่จำเป็นค่ะใช่คือด้วยความที่ว่าความร้อนที่ไอร้อนออกมาจากหินไอร้อนจะขึ้นบนนะคะยิ่งสูงไอมันจะไปอยู่ข้างบนแต่มันจะไม่ได้อยู่ตรงที่เรานั่งระยะตรงนี้ที่ทำไว้เนี่ยคือนั่งได้2 ชั้นพอเรานั่งชั้น2เนี่ยศีรษะเราก็จะอยู่ประมาณตรงไฟหรือข้างบนตรงนี้ไอร้อนก็จะอยู่อารมณ์ประมาณโซนนี้พอดีเพราะห้องเราอันนี้สูงประมาณแค่2 เมตรครับฉะนั้นมันก็จะได้ใช้ประโยชน์กับความร้อนเพราะเราต้องการความร้อนในการดีท็อกซ์ในร่างกายฉะนั้นสูงไปกับไม่มีประโยชน์ใช่อาจจะสวยงามนะแต่ว่าถ้าลักษณะการใช้งานจริงๆไม่ควรเกิน2.20 เมตรครับแล้วอย่างพวกงานระบบต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องเตรียมพิเศษมากน้อยแค่ไหนไหมครับในเชิงถ้าต้องการลักษณะที่เป็นห้องบิวอินไปกับผนังอย่างเงี้ยหน้างานเนี่ยก็ควรที่จะต้องเตรียมห้องที่ก่ออิฐนะคะแล้วก็ฉาบมันให้เรียบร้อยทั้งผนังทั้ง3 ด้านนะคะส่วนพื้นเนี่ยปอแนะนำให้เป็นพื้นปูกระเบื้องเข้าไปเลยนะคะแล้วก็มีฟลอร์น้ำทิ้งที่อยู่ข้างใต้พื้นไม้เพื่ออนาคตเราต้องการล้างทำความสะอาดล้างไม้ขัดน้ำเดรนลงปุ๊บข้างล่างก็จะไหลลงข้างใต้ระแนงตรงนี้เดรนทิ้งออกไปจริงๆไม้นี่ก็คือมันพอจะมีร่องนิดนึงนะฮะถูกต้องใช่ห้องซาวน่าออกแบบมาเพื่อให้ล้างทำความสะอาดได้ใช่ไม่จำเป็นต้องเช็ดอย่างเดียวค่ะฉะนั้นเดรนน้ำทิ้งเนี่ยจำเป็นครับอย่างหนึ่งที่ผมสนใจก็คือจะเห็นว่าการดีไซน์ของที่นั่งเนี่ยมันเป็นลักษณะของไม้ที่โค้งงอด้วยนะฮะโอ้ดูแบบถ้าให้พูดคือเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆเลยฮะใช่ใช่ใช่คือเราเห็นงานซาวน่ามาเยอะแล้วก็อย่างถ้าเราใช้ช่างไทยหรือเป็นห้องซาวน่าที่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วหรือ2 นิ้วที่เอามาใช้ทำห้องซาวน่าฉะนั้นรูปแบบอินทีเรียของเก้าอี้นั่งเนี่ยมันก็จะธรรมดาไปนิดนึงนะส่วนตัวนะแต่อันนี้เรานำเข้าจากฟินแลนด์ทั้งห้องเป็นของยี่ห้อฮาเวียแล้วทางเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีรูปแบบการทำไม้หลายแบบหลายสีแล้วก็ถ้าสังเกตที่เนี่ยหน้าไม้จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็โค้งอย่างที่คุณแก๊ปบอกเมื่อกี้ซึ่งมันสร้างเสน่ห์ให้กับห้องซาวน่าว่าให้ชวนนั่งแล้วแบบเป็นกึ่งงานดีไซน์แล้วพอมีไฟซ่อนข้างล่างมันดูเหมือนกับเนียบนิดนึงน่าใช้เหมือนฟิลแบบว่าเวลาไปตามโรงแรมหรือรีสอร์ทนะฮะที่มันก็จะมีงานดีไซน์ที่พิเศษขึ้นแต่ผมมองว่าพอมันโค้งแล้วเวลาที่เรานั่งมันก็รับนะ มันรับกับตรงนี้เพราะเวลาเรานั่งในห้องซาวน่าเรานั่งประมาณ20 นาทีครึ่งชั่วโมงเราไม่ได้นั่งแป๊บๆฉะนั้นต้องมีการสรีระที่แบบเหมือนเรานั่งโซฟาใช่ครับมันก็รับกับตรงแบบใต้ขาหรืออะไรพอดีนะครับนอกเหนือจากงานไม้แล้วมีจุดไหนที่เราต้อง
คิดถึงหรือต้องคอนเซิร์นเพิ่มเติมไหมฮะค่ะแน่นอนห้องซาวน่าก็ต้องพูดถึงซาวน่าฮีเตอร์ครับถ้าดูลักษณะซาวน่าฮีเตอร์ตัวนี้มันเป็นงานดีไซน์ใหม่ที่ไม่ได้เหมือนห้องซาวน่าทั่วไปถ้าคุณแกเคยสังเกตห้องจะเป็นเหมือนกับกล่องสแตนเลสเหลี่ยมครับแล้วก็มีหินข้างบนนั่นคือตัวทำความร้อนเราเทน้ำเข้าไปที่หินและหินก็ข้างในจะเป็นไส้ฮีเตอร์อีกทีหนึ่งเพื่อปล่อยความร้อนออกมาแต่อันนี้เป็นงานดีไซน์ใหม่ของ Havia ซึ่งเป็นรุ่น Legend ซึ่งเราจะเห็นหินทั้งหมดก็สร้างบรรยากาศให้เหมือนกับเราอยู่ต่างประเทศแล้วเราเห็นหินแล้วมีความร้อนออกมาบวกกับถ้าเห็นตัวริงไม้สีดำเนี่ยค่ะเป็นตัว safety ring เพื่อเวลาเราเดินเข้าไปในห้องเนี่ยตัวเราเนี่ยไม่ไปชนกับหินเพราะหินมีความร้อนกับตัวฮีเตอร์เองแล้วเขาก็จะตกแต่งด้วยไฟซ่อนข้างใต้เพื่อสร้าง mood and tone ซึ่งพวกนี้เป็นไฟ LED กันน้ำได้หมดฉะนั้นซาวน่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอะไรที่มันsimple กล่องเหลี่ยมๆ อีกต่อไปแล้วตอนนี้มันเหมือนกับเป็นงานดีไซน์งานโชว์ก็เลือกได้เลยว่าชอบไม่ชอบสีดำนะชอบเป็นสีเงินนะหรือต้องการหินสีขาวหินภูเขาไฟกลมมันจะไปได้หลากหลายให้คัสตอมไมซ์ได้เยอะเลยใช่ใช่ฮีเตอร์ซาวน่ามีประมาณ 20-30 รุ่นให้เลือกครับดังนั้นก็คือสมมติถ้าเกิดเรามีแผนจะสร้างเนี้ยก็สามารถมาปรึกษาทางผู้บริหารได้เลยก็คือจะรับหน้าที่ในการดีไซน์ให้ด้วยเลยใช่ไหมครับที่นั่งอยากได้เป็นตัว U เป็นอะไรอย่างนี้บอกได้หมดใช่ขึ้นอยู่กับความต้องการของที่บ้านหรือบางที่ไม่ต้องการนั่งตรงต้องการแบบเป็นเบนช์เหมือนกึ่งนั่งกึ่งนอนก็เราก็สามารถสั่งมาจากทางฟินแลนด์เพื่อเป็นคัสตอมไมซ์ไม้ที่มีความโค้งได้ด้วยค่ะโอเคเลยครับฟังแล้วก็อยากมีเหมือนกันนะครับน่าใช้นะคะครับน่าใช้มากเลยฮะขยับมาอีก1ห้องครับอันนี้คือเป็นห้องสตรีมตอนแรกผมดูผมว่ามันเป็นเหมือนห้องน้ำธรรมดาทั่วไปแต่จริงๆแล้วเราผสาน2ฟังก์ชันเข้าไปเลยใช่ไหมใช่เนื่องจากคอนเซปต์ห้องน้ำชั้นล่างตรงนี้ปอตั้งใจให้สำหรับสูงวัยใช้ตัวเราเองในอนาคตหรือคุณพ่อคุณแม่ต้องการสเปซเราไม่ได้อยากได้ห้องน้ำที่แคบนะคะฉะนั้นห้องอาบน้ำเนี่ยคือทุกอย่างเราจะไม่มีการลดระดับสเต็ปต้องจะเป็นการสโลปไปมากกว่านะคะนี้พอห้องน้ำเนี่ยเราก็ต้องการค่อนข้างใหญ่พอสมควรเพื่ออนาคตเผื่อมีวีลแชร์หรือไงเราก็มีการเสริมทำเก้าอี้นั่งเผื่อสมมุติเราเข้ามาอยู่ในสตรีมเรานั่งสตรีมตรงนี้หรือผู้สูงวัยมานั่งพักนั่งอาบน้ำก็ทำได้แล้วก็ตัวฝ้าค่ะเราจะใช้เป็นฝ้าไฟเบอร์กลาสเพื่อกันความชื้นของสตรีมที่ไอน้ำขึ้นไปเกาะถ้าเราใช้ฝ้าแบบยิปซัมธรรมดาหรืออะไรก็อาจจะบวมในอนาคตฉะนั้นฝ้านี้ปอนแนะนำว่าถ้าใครทำห้องสตรีมเนี่ยฝ้าควรจะเป็นไฟเบอร์ค่ะไอตัวที่มันปล่อยสตรีมก็คือจะอยู่ด้านล่างใช่อยู่ทางใต้ที่นั่งนะคะเพราะสตรีมเนี่ยจะเข้าจากทางข้างล่างเสมอส่วนตัวเครื่องสตรีมเองแล้วเนี่ยปอนแนะนำให้ติดข้างหลังห้องหรืออะไรก็ได้ที่ตรงไหนก็ได้ที่ใกล้ห้องที่สุดแล้วก็ต้องมีกันฝนกันความชื้นให้เขานิดนึงค่ะเพื่อจะง่ายกับการเซอร์วิสอันนี้ก็คืออยู่ด้านนอกบ้านด้านข้างบ้านใช่ไหมครับที่นี่ปออยู่ข้างล่างเพราะบ้านเราปอมีการยกประมาณ1.20 และข้างล่างเป็นช่องเซอร์วิสทั้งหมดก็คือลงไปเซอร์วิสข้างล่างได้เหมือนกันใช่ครับแต่ก็คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะอยู่ข้างล่างหรืออยู่ด้านข้างบ้านก็ได้หรือทางลูกค้าเขามีแปลนมาว่ามีพื้นที่จำกัดอยู่เท่านี้ก่อนที่จะลงเข็มหรืออะไรคุยกันก่อนเพื่อที่จะได้ดูว่าช่องเซอร์วิสเพราะทุกอย่างเนี่ยห้องเซอร์วิสสำคัญมากการเซอร์วิสอุปกรณ์ถ้าเข้าถึงยากลำบากมันก็จะกลายเป็นว่าใช้งานไม่สะดวกแล้วก็จะมีปัญหามาตามหลังฉะนั้นตำแหน่งที่จะวางอุปกรณ์นะคะสำคัญก็สามารถส่งมาให้เราได้แล้วก็จะช่วยดูให้ว่าตรงไหนเหมาะครับตอนนี้คุณอปอก็พามานั่งริมสระแล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่านั่งในสระเลยก็ได้แต่ส่วนนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นชาร์ลพูลเตี้ยๆใช่ไหมฮะเป็นชาร์ลพูลน้ำประมาณ20เซนครับตื้นๆหน่อยนะฮะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มาถึงเรื่องที่หลายๆคนเองก็น่าจะอยากรู้แล้วก็ผมก็ตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อให้คนแบบได้มีเบสิกข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำสระว่ายน้ำเลยเอาเป็นคำถามแบบ
ง่ายๆก่อนเลยแต่ผมว่าสำคัญมากๆก็คือถ้าเกิดเราอยากจะมีสระเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรต้องคำนึงถึงคืออะไรแล้วผมเชื่อว่ามันควรจะต้องมาตั้งแต่ตอนที่เราแพลนจะสร้างบ้านเลยใช่ไหมครับไม่ควรจะถูกคิดที่หลังนะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะควรจะเริ่มจากออกแบบแปลนบ้านก่อนเลยครับหลายๆท่านจะคิดว่าสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็จบแค่นี้ที่เหลือก็ปล่อยให้หน้าที่สระทำไปแต่จริงๆแล้วสระว่ายน้ำมีองค์ประกอบที่สำคัญอีก2อย่างนะคะหนึ่งที่สำคัญมากคือห้องเครื่องที่จะเก็บอุปกรณ์ของสระว่ายน้ำถ้าห้องเครื่องเข้าถึงง่าย access ง่ายดูแลง่ายก็จะทำให้คุณภาพน้ำออกมาได้ดีนะคะทีนี้หลายๆคนจะเห็นว่าพอไม่มีที่ปุ๊บก็เอาไปอยู่ข้างใต้ระเบียงบ้างไปอยู่มุมอับชื้นหรือห้องอะไรหรือไกลเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นถ้ามีแปลนบ้านแล้วมีแปลนสระแล้วอาจจะส่งมาให้ทางเราช่วยดูช่วยแนะนำได้ว่าห้องเครื่องอยู่ตรงไหนถึงจะเหมาะอีกอันนึงที่เป็นข้อสำคัญก็คือถ้าเป็นสระน้ำล้น overflow ก็คือใช่ค่ะคือเสิร์ชแทงเก็บน้ำล้นเนี่ยสำคัญแทงเก็บน้ำล้นควรที่จะอยู่ติดกับสระติดกับผนังสระแต่ก็ต้องมีการ access เปิดมีฝาช่องเปิดได้ง่ายเพราะยังไงแทงเก็บน้ำก็ต้องมีการทำความสะอาดต้องเข้าถึงได้ง่ายพอสมควรคือมันไม่ได้เข้าถึงบ่อยเท่าห้องเครื่องแต่ก็ต้องมีการเปิดล้างทำความสะอาดช่องฝาเปิดอยู่ตรงไหนงานดีไซน์ยังไงตำแหน่งสระตำแหน่งเสือแท้งแล้วก็ห้องเครื่องควรจะผสมผสานกันแบบไหนโฟลว์ยังไงระยะห่างเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเพราะมันก็จะกระทบกับการคำนวณงานท่ออุปกรณ์ค่ะถ้าเราเอาเบื้องต้นได้ตั้งแต่แรกให้ทั้ง3อย่างเนี่ยลิงก์กันออกแบบทุกอย่างตรงนี้แล้วเนี่ยปัญหามันก็จะไม่ค่อยตามมาละเพราะมันคือได้วางเหมือนกับวางฟาวเดชั่นให้ดีแล้วค่ะครับทีนี้ถ้าผมถามง่ายๆแล้วกันครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้ว่าต้องมีห้องเครื่องแต่น่าจะจินตนาการไม่ออกว่าเอ๊ะในห้องเครื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างบางคนอาจจะยังไม่เคยเปิดเข้าไปดูเลยใช่ไหมครับทีนี้ต้องถามคุณโอปอยนิดนึงว่าในห้องเครื่องของสระว่ายน้ำอ่ะส่วนใหญ่หลักๆมันคือเป็นที่ที่เก็บอะไรสระว่ายน้ำนะคะระบบสระประกอบไปด้วย3ระบบหลักๆละกัน1คือระบบกรองก็คือต้องมีปั๊มน้ำและเครื่องกรองที่ใช้กรองน้ำความใสสะอาดของน้ำขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องกรองนะคะข้อที่2เนี่ยคือระบบฆ่าเชื้อโรคซึ่งก็เดี๋ยวจะมีแยกกันเป็นระบบเกลือระบบคลอรีนระบบ fresh water ระบบน้ำแร่ระบบโอโซน UV เยอะมากมายระบบที่3ก็จะเป็นระบบไฟใต้น้ำที่เป็นเซกชันที่เก็บตัวหม้อแปลงตู้คอนโทรลงานระบบไวริ่งทั้งหมดเข้าไปอยู่ตรงนั้นฉะนั้นห้องเครื่องอย่างที่บอกไฟฟ้าเยอะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการระบายอากาศได้ดีไม่อับไม่ชื้นอุปกรณ์ก็จะใช้งานได้นานครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าจะให้คุณปออธิบายเป็นระบบการทำงานของสระว่ายน้ำคร่าวๆได้ไหมฮะค่ะคือผมเองเคยเข้าไปดูแบบในตามเว็บไซต์เหมือนกันเราพอรู้ว่าเวลาน้ำมันล้นลงไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ส่วนของ search tank แล้วมันก็จะมีการกรองใช่ไหมครับเสร็จแล้วมันก็จะฟีดกลับเข้ามาใหม่จริงๆถ้าอธิบายโดยหลักการมันคือประมาณนี้เลยไหมฮะหรือว่าจริงๆมันสามารถอธิบายได้ลึกกว่านี้ไหมครับคล้ายๆอย่างที่คุณแก๊ปเข้าใจนะคะหลักการของเอาระบบน้ำล้นก่อนละกันนี่คือรูปแบบของสระน้ำล้นเนี่ยน้ำที่ผ่านจากการกรองปั๊มน้ำเครื่องกรองที่เราพูดถึงจะขึ้นจากพื้นจากตรงพื้นเราจะเห็นว่ามันมีจุดที่มันปล่อยน้ำขึ้นมาใช่เราเรียกว่าหัวจ่ายพื้นหรือก็ floor inlet การที่ดันน้ำจากพื้นขึ้นมาตามจุดต่างๆของสระเนี่ยดันน้ำใหม่เข้ามาแล้วเอาน้ำเก่าหรือน้ำที่มีฝุ่นละอองออกขึ้นด้านบนแล้วก็ overflow ออกลงไปฉะนั้นน้ำเนี่ยจะได้รับการหมุนเวียน 100% ทั่วทั้งหมดสิ่งสกปรกฝุ่นละอองก็จะไปตามนี้อีกระบบหนึ่งที่มีก็คือที่ช่วงหลังนิยมกันในพูลวิลล่าก็เป็นระบบสกิมเมอร์สกิมเมอร์เขาก็จะระดับน้ำจะต่ำจากขอบสระประมาณ5เซนถึง10เซนก็เหมือนกับจะเป็นช่องเพื่อให้น้ำออกจากสระเพื่อไปเข้าปั๊มน้ำและเครื่องกรองถ้าใครเคยไปแบบสมมติอาจจะเป็นรีสอร์ทเล็กๆใช่ไหมครับก็คือจะเห็นช่องมันมีช่องอยู่ที่น้ำมันปุ๊บเข้าไปนะถูกต้องระบบนั้นอ่ะเวลาน้ำกลับเข้ามาในสระใหม่เนี่ยสิ่งที่ถูกต้องคือถ้าโอเวอร์โฟลเราหัวจ่ายพื้นใช่ไหมคะสกิมเมอร์ก็จะเป็นหัวจ่ายจากผนังหรือว่า wall inlet หลักการคือสกิมเมอร์จะต้องอยู่ตรงข้ามกับหัวจ่ายผนังเสมอเพื่ออะไรเพื่อเราเอาน้ำใหม่ผลักดันทางนี้
ให้ออก ไปที่สกิมเมอร์ ครับ เพราะน้ำมันจะไม่ไปถ้ามันไม่เข้าสกิมเมอร์ฉะนั้นหัวจ่ายผนังที่มาต้องไปในทิศทางของสกิมเมอร์ ครับ สกิมเมอร์เหมาะกับสระเล็ก ครับ นะคะซึ่งดูแลได้ง่ายการหมุนเวียนน้ำไม่ได้มากฉะนั้นถ้าแบบหมุนจ่ายอย่างเงี้ยโอเคเล็กๆเหมาะอยู่แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยส่วนตัวเพราะว่าสกิมเมอร์อาจจะไม่ค่อยทั่วถึงจะเก็บความสิ่งสกปรกที่ลอยบนผิวน้ำไม่ได้หมดครับคือถ้าเทียบกันในเรื่องความสะอาดเนี่ยแบบ Overflow ก็จะดีกว่า Overflow สะอาดกว่านะข้อเสียของ Overflow คือค่าใช้จ่ายที่มีเพิ่มขึ้นมาในแง่ของเสิร์ฟแทงเพราะเราต้องมีแท้งเก็บน้ำที่เหลือจากตรงนี้มาใช้ส่วนใหญ่แท้งเก็บน้ำเนี่ยแนะนำให้คำนวณอยู่ที่ประมาณ 10% ของวอลลุ่มน้ำในสระฉะนั้นหลักการง่ายๆลุงคิดว่าเรายังไม่อยากคุยกับบริษัทสระว่ายน้ำแต่เราอยากจะเผื่อเนื้อที่เสิร์ฟแท้งลูกค้าจะถามเยอะเลยว่าควรจะเท่าไหร่แล้วก็อาจจะเอาวอลลุ่มน้ำในสระคูณ 10%แล้วก็ทำขนาดคอนกรีตเสิร์ฟแท้งซึ่งติดกับผนังสระไว้ประมาณ10นะแบบเผื่อเหลือระดับพื้นที่เซอร์วิสไว้นิดนึงที่ไม่มีน้ำแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างล่างเอาวอลลุ่มน้ำเป็นหลักโอ้ดีมากเลยครับอันนี้ก็จะเป็นทิปเล็กๆคำนวณไว้เองได้เลยใช่ใช่ซึ่งสระบ้าน10%เหลือเฟือกับคนที่ลงแล้วน้ำล้นออกแต่ถ้าเป็นสระบริการหรือโครงการก็ต้องดูนิดนึงว่าถ้าสระใหญ่มากก็อาจจะต้องเผื่อเปอร์เซ็นต์ไว้เยอะกว่านั้นหน่อยค่ะครับทีนี้เราได้รู้เรื่องระบบของสระไปแล้วว่ามี skimmer กับ overflow นะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเชิงของการก่อสร้างหรือเป็นโครงสร้างบ้างอย่างเงี้ยครับมันสามารถจะมีแบ่งได้เป็นกี่แบบที่คนนิยมกันโครงสร้างสระว่ายน้ำเนี่ยหลักๆเพราะว่าประมาณ3แบบอาจจะ4ก็ได้4อันแรกเลยเนี่ยคือคอนกรีตปูกระเบื้องนะคะที่เราเห็นกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายซึ่งปัจจุบันก็ยังนิยมใช้กันอยู่เพราะมันค่อนข้างคงทนถาวรที่สุดแบบที่2ที่เคยฮิตกันในช่วง 10-20 ปีที่แล้วก็จะเป็นไลเนอร์ครับสระไลเนอร์ใช้กันอยู่ช่วงหนึ่งเยอะนะคะจะมีช่วงโควิดมาที่มาทดแทนเลยก็คือไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาสง่ายเร็วค่ะแต่ finishing ผิวของเขาก็ยังมีความเป็นกึ่งแบบไฟเบอร์เนาะก็ไม่ค่อยต่างกับไลเนอร์เท่าไหร่ฉะนั้นอารมณ์จะเหมือนกระเบื้องไหมก็จะอีกแนวหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันมีความสำเร็จรูปมากกว่านะดูไม่ได้สำหรับการใช้งานไปยาวๆใช่แต่เหมาะกับถ้ามีงบประหยัดอันนั้นก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ของสระละอันสุดท้ายที่โปมีเห็นช่วงหลังคือแบบเหมือนกับผ้าใบขึงแต่พวกนั้นก็ช็อตเทอมเนาะลองเทอมเพราะเป็นผ้าไวนิลแล้วเป็นเหมือนกับท่อพลาสติกขึงใช้งานได้ไหมได้แต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นักค่ะน่าจะหลักๆ4ประเภทครับทีนี้ต่อเนื่องมาถึงวัสดุที่ปิดผิวนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆที่ก็จะใช้เป็นกระเบื้องนะฮะหรือกระเบื้องโมเสสก็มีนะครับหรือผมเห็นมีบางคนก็จะเลือกใช้เป็นลักษณะที่แบบไร้รอยต่อเลยมันเหมือนยุคสมัยเนาะมันจะแบบยุคช่วงหนึ่งก็จะเป็นกระเบื้อง4x4เงาแล้วก็จะมาเป็นกระเบื้องดินเผาซึ่งมีความเงาอยู่แต่ได้ความธรรมชาติบาหลีจำได้ไหมโทนออกเขียวโทนออกฟ้าสลับลายเหลือบๆไม่เท่ากันอันนั้นพอใช้เป็นนานลูกค้าก็จะรู้ว่าร่องยาแนวมันใหญ่ดูไม่เท่ากันแล้วมันก็ลื่นพอมาปัจจุบันเนี่ยก็จะมีออกมาในเชิงออกสไตล์ลายหินอ่อนลายหินครับอย่างเงี้ยก็จะออกมีความเป็นลายหินแต่จริงแล้วคือกระเบื้องพอร์เซเลนนะคะทีนี้อีกหนึ่งวิธีการจำแนกเรื่องของสระว่ายน้ำก็คือเราสามารถพูดถึงเรื่องของระบบการกรองได้ที่นี้คุณปอมีเกิดแล้วนะคะว่าจะเป็นแบบเกลือก็ได้คลอรีนก็ได้หรืออย่างของที่นี่เองเป็น fresh water อยากให้เล่าให้นิดนึงครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเอาจากเบสิกก่อนก็ได้นะคะที่เราเห็นมาก็คือคลอรีนก่อนเลยใช่อันนี้เราจะพูดถึงการบำบัดเนาะฆ่าเชื้อโรคของสระจะเริ่มตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยคลอรีนล้วนๆแล้วก็จะมาเป็นเกลือซึ่งสมัยก่อน20กว่าปีก่อนที่จะเริ่มเกลือก็ทุกคนก็คิดว่าเกลือไม่ใช่คลอรีนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันคือการเติมเกลือเข้าไปในสารแต่ก็ไปผ่านเครื่องเกลือซอลต์คลอรีเนเตอร์ก็ออกมาเป็นคลอรีนอยู่ดีฉะนั้นค่าคลอรีนคอนเทนต์ในสาร
ไม่ว่าจะเป็นสระคลอรีนหรือสระเกลือก็เท่ากันก็คืออยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ถึง 2.5 ขึ้นอยู่กับลักษณะประเภทของสระว่าเป็นสระบริการหรือสระบ้านแต่ความเป็นกลางน่าจะอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นค่าคลอรีนคอนเทนต์ค่อนข้างสูงพอสมควรแต่แน่นอนมันคือการฆ่าเชื้อโรคแบบอย่างนั้นความรู้สึกของเราที่มีต่อเกลือกับคลอรีนก็ไม่ต่างกันด้วยใช่ไหมครับสระเกลือแน่นอนมีความกร่อยมีความเค็มแต่คุณแก๊ปแบบว่ายแล้วคุณแก๊ปมีกลิ่นคลอรีนเหมือนกันไหมอ่ะมีเหมือนกันมีกลิ่นไอของคลอรีนในทางกับการเกลือนานๆเข้าจะเกิดคราบมากกว่าคลอรีนคราบตามกำแพงหรือผนังหรือพื้นเพราะเกลือพอเวลาน้ำมันแห้งอะมันก็จะทิ้งคราบขาวไว้ครับทีนี้หลังๆก็จะมีสระน้ำแร่จริงๆแล้วสระน้ำแร่ก็คือสระเกลือนี่เองแต่เป็นเกลือที่มีส่วนผสมของแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมเข้าไปในเกลือไม่ว่าจะเป็น Dead Sea Salt Himalayan Salt หรือเกลือมิเนอรัลพวกนี้มันจะมีแร่ธาตุอย่างที่เมื่อกี้ปอบอกทำให้เวลาว่ายน้ำไปแล้วผู้หญิงจะรู้สึกผิวดีลื่นเหมือนกับว่าความระคายเคืองหรือความรู้สึกที่มีต่อผิวจะดีขึ้นอย่างนี้มันเหมือนกับเป็นกึ่งซอฟท์เนอร์ไปในตัวเพราะมันมีแร่ธาตุเข้ามาในสารฉะนั้นมันจะเบาแต่จริงปริมาณหรือความต่างของคลอรีนไม่เลยเหมือนกันเลยยังอยู่ที่ค่าเดียวกันกับสระเกลือหรือสระคลอรีนทั่วไปค่ะคือมาอีกหนึ่งโซลูชันที่คุณโอปอบอกว่าที่นี่ก็ใช้ด้วยก็คือ fresh water ใช่ค่ะมันถูกคิดค้นมายังไงหลักการของมันระบบ fresh water เนี่ยเป็นอะไรที่ตัวปอเองปอก็ว้าวนะเพราะปอทำมาจอยพูสปาก็25 ปีละ fresh water เพิ่งมาเมื่อประมาณ5 ปีละนะคะอันนี้เป็นสินค้าจากออสเตรเลียซึ่งเจ้าของสินค้าก็รู้จักกันมานานแล้วอยู่ลองก่อนเลยไม่ลองไม่รู้ เราก็โอเคเปิดใจลองก็ได้เพราะถ้าเราจะนำเสนอหรือขายเราก็ต้อง maintenance ได้ต้องไม่วุ่นวายกับทีมงานเราด้วยเราลองได้ไปประมาณสักติดตั้งระบบไปเดือนกว่าเล่นเองลูกสาวก็เล่นโอ๊ยดำผุดดำโผทั้งวันแล้วไม่ใส่แว่นด้วยแล้วปอก็ถามลูกอยู่นั่นแหละจนลูกรำคาญแสบตาไหมลูกเจ็บอะไรไม่แล้วปอก็มีความรู้สึกว่าแบบตอนเล่นน้ำ fresh water เนี่ยน้ำเบาเหมือนเวลาเราอาบน้ำหรือเวลาเราไปแหล่งน้ำธรรมชาติไม่มีกลิ่นคลอรีนไม่มีความเค็มหรือความกร่อยอย่างที่เขาบอกเลยคือเล่นน้ำเสร็จปุ๊บขึ้นโอปอก็ไปทำนู่นทำนี่หรือนอนเลยบางทีผมก็ไม่ได้สระด้วยซ้ำมาสระวันรุ่งขึ้นทีเดียวเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะทำผมไปนู่นก็ขี้เกียจสระหลายรอบมันได้อารมณ์อย่างนั้นจริงๆ fresh water เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ปออธิบายในส่วนของสระเกลือสระคลอรีนหรือสระน้ำแร่ก็ตามค่าคลอรีนคอนเทนต์จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 แต่ถ้าเป็น fresh water เนี่ยค่าคลอรีนคอนเทนต์จะอยู่ที่ 0.3 ถึง 0.6 โอ้ห่างกันเยอะมากนะฮะห่างกันเยอะมากถูกต้องแต่จะบอกว่าสระนี้ไม่มีคลอรีนเลยไหมไม่ใช่มีทุกสระต้องมีคลอรีนจริงๆก็คือมีการใส่คลอรีนเหมือนกันแต่ในปริมาณที่น้อยมากหลักการคล้ายเครื่องเกลือก็คือมีเกลือลงไปในน้ำออกมาแล้วก็ generate คลอรีนออกมาแต่ปริมาณเกลือที่เราใส่กับสระ fresh water เนี่ยน้อยกว่าสระเกลือจริงๆได้ถึง 70% โอ้แล้วทำยังไงถึงยังคงความสะอาดหรืออะไรได้อยู่มันมีไปกลไกอะไรที่มันทำให้มันทำได้อันนี้เป็นทริคคือในเครื่อง fresh water ตัวเนี้ยข้างในกระบอกเซลล์ของเครื่องจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นแผงเซลล์เกลือที่ผลิตคลอรีนซึ่งเหมือนกับระบบเกลือทั่วไปแต่แผงเซลล์ตัวนี้สามารถทำงานได้กับค่าคลอรีนที่ต่ำก็ยังสามารถทำงานได้ดีกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นระบบไอออนไนเซอร์ซึ่งไอออนไนเซอร์ตัวนี้เป็นส่วนผสมของคอปเปอร์ซิลเวอร์และซิงค์ที่ช่วยในการกำจัดตะไคร่และฆ่าเชื้อโรคตัวเครื่อง fresh water เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์ในการค่อยๆปล่อย copper silver เข้ามาในสระ copper silver เป็นโลหะหนักนะคะอันนี้ปอค่อนข้างคอนเซิร์นมากการที่จะใช้ระบบนี้ในสระเนี่ยถ้าเราไม่มีการควบคุมที่ดีมันไม่ได้ระเหยหายออกไปนะมันเป็นสิ่งสะสมลงไปในสระยี่ห้ออื่นๆที่ปอเห็นมาในตลาดตลอดเวลา 10-20 ปีเนี่ยไม่มี product ไหนที่สามารถคุมค่า copper ในสระได้เลยปล่อยให้อันตรายเลยใช่ไหมอันตรายค่ะซึ่งปอก็ไม่เคยที่จะเอาสินค้า copper silver ตัว ionizer เนี่ยมาขายเพราะปอเชื่อว่าถ้าคุณคุม copper ไม่ได้
อย่าไปเล่นกับมันบางทีคนที่เกิดเจอปัญหาซึ่งค่าคอปเปอร์สูงเกินไปเนี่ยฝรั่งผมหัวทองกลายเป็นสีม่วงเพราะมันเป็นการกัดพอสมควรแต่เครื่อง Fresh Water ตัวนี้ในเครื่องเนี่ยมีซอฟต์แวร์ในการคุมค่าคอปเปอร์ให้ออกมาในสระอ้างอิงจากวอลลุ่มน้ำที่เราใส่ไปในเครื่องครับมันจะคำนวณเองใช่ไหมครับถูกต้องอย่างที่ปอแจ้งว่าถ้าเราจะขายสินค้าตัวใดตัวหนึ่งแล้วลำบากยุ่งยากกับคนดูแลต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเทรนนานมากนะกว่าจะตอบโจทย์ได้แต่เครื่องตัวนี้มันสามารถช่วยคนดูแลสระไปแล้ว 80%ฉะนั้นการที่มีระบบ Ionizer เข้ามาช่วยผนวกไปกับระบบ Oxy ก็คือการผลิตคลอรีนจากเกลือสองระบบนี้ช่วยกันทำให้น้ำในสระนี้ไม่ต้องเติมสารเคมีมากมายเติมแค่เกลือกับอาจจะเป็นน้ำยาปรับสภาพน้ำใสในบางช่วงที่ฝนตกหนักๆน้ำขุ่นแต่ก็ต้องขอเน้นไว้ว่า Fresh Water เหมาะกับสระบ้านคือหมายถึงมีข้อจำกัดในเรื่องของปริมาณคนใช่ไหมครับปริมาณคนที่ลงอย่างที่พอแจ้งค่าคลอรีนคอนเทนต์ค่อนข้างต่ำความปลอดภัยของคนเล่นสระยังมาเป็นที่หนึ่งอยู่ฉะนั้นเหมาะกับสระบ้านแน่นอนพูลวิลล่าได้อยู่แต่ถ้าเป็นสระโครงการสระโรงแรมคอนโดไม่แนะนำนะคะไม่เหมาะเพราะค่าคลอรีนต่ำเกินไปมันไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้เพราะคนลงหลากหลายเยอะแยะมากมายเนาะเอา fresh water ไปใช้กับสระอย่างนั้นนี่อันตรายครับค่ะมีคนบอกผมเหมือนกันว่าจริงๆความสะอาดของมันเนี่ยเหมือนกับว่าเราสามารถจะทานได้แต่จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงกับทานแล้วค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวเวลาไปเทสน้ำน่ะเนี่ยเราก็จะแบบลองชิมดูว่าโอเคนะนี่คุณบอกหมายถึงชิมแล้วกลืนเข้าไปได้เลยนะใช่แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ทำแต่เป็นวิธีที่ปออยากลองเพราะว่าเราเล่นน้ำแน่นอนการสำลักน้ำเป็นปกติเป็นเรื่องปกติทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ฉะนั้นการที่มีไปบ้างเล็กน้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะแต่ถ้าได้ลองแล้วมันก็เบาไม่เหม็นไม่มีกลิ่นหรือถ้าสมมุติว่ามองว่าโอเคบ้านไหนที่มีน้องหมาแบบนี้ใช่ไหมฮะที่บางทีชอบไปแบบอาจจะมากินน้ำแบบนี้ใช่ถ้าแบบนี้ก็จะเซฟกับเขามากกว่าได้อยู่ค่ะได้อยู่บวกกับน้ำในนี้สังเกตมีต้นไม้โดยรอบเวลาเด็กเล่นน้ำสเปลชไปโดนต้นไม้ไม่ตายนะคะน้ำในสระสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้ฉะนั้นเป็นกึ่ง eco friendly ครับนี่ถ้าเกิดว่าคนสนใจก็น่าจะต้องอยากรู้ต่อว่า fresh water เนี่ยมันแพงกว่าเกลือหรือยังคลอรีนมากไหมฮะค่ะระบบกรองกับระบบไฟเนี่ยยังไงยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะต่างกันที่ระบบของฆ่าเชื้อโรคยกตัวอย่างเครื่องเกลืออาจจะอยู่ที่ราคา 50,000 แต่ fresh water อาจจะอยู่ที่100,000อ๋อประมาณเท่าตัวเหมือนกันเท่าตัวสำหรับแค่ค่าเครื่องแต่ถ้าคุณพูดถึงการทำสระว่ายน้ำองค์รวมแล้วเนี่ยงานระบบก็อาจจะ 200,000 300,000 400,000 แล้วแต่ขนาดสระพอมันยิ่งใหญ่เพราะมันมีปัจจัยของปั๊มน้ำและเครื่องกรองกับงานระบบอย่างอื่นด้วยเนี่ยฉะนั้นด้วยมูลค่าของค่าเครื่องจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เป็นปัจจัยทำให้ราคาของระบบมันแพงมากขนาดนั้นแต่ถ้าเราพูดถึงเครื่องเกลือกับเครื่อง fresh water เทียบกัน2ตัวเนี่ยอันนี้ต่างอยู่ค่ะฉะนั้นถ้าคิดองค์ภาพรวมอ่ะเทียบกับคุณภาพของน้ำที่ได้เพราะว่าบางทีก็คุ้มนะกับการดูแลที่ค่อนข้างง่ายสารเคมีน้อยผมว่าในระยะยาวด้วยนะครับถ้าคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพนี่นะใช่ตอนนี้เราเดินมาที่มุมนี้ของสระนะครับซึ่งก็จะมีการติดตั้งฟีเจอร์ไว้ด้วยค่ะฟีเจอร์ของเรานะคะก็จะมีไฮโดรเทอราปีนะคะซึ่งเป็นนวดเจ็ตนวดข้างหลังแล้วก็ที่น่องแล้วก็เราจะออกแบบเก้าอี้ไว้มีการเอียงนิดนึงไม่ได้ตั้งตรงซะทีเดียวนะคะเพื่อความนั่งที่สบายแล้วก็ในส่วนของน้ำตรงนี้เนี่ยลึกประมาณ20 เซนเราก็จะใส่น้ำผุดเผื่อไว้แบบเด็กๆมานั่งเล่นหรือเบบีในอนาคตเผื่อมีหลานหรือยังไงมาเล่นในที่แชโลว์จะได้ไม่ลึกเกินไปสำหรับเขาค่ะตอนนี้ก็เลือกให้แบบมีสวิตช์อยู่ข้างสระเลยนะฮะก็เปิดปิดง่ายนะครับใช่ตั้งใจว่าเอื้อมให้อยู่ตรงกลางจะได้ไม่ต้องไปไหนไกลงานขอบสระทั้งหมดน้ำล้นนะคะอันนี้พอทำเป็นล้น4 ด้าน
แต่ถ้าคุณแก๊ปมองภาพรวมอ่ะจะไม่เห็นรางน้ำล้นแบบมาตรฐานทั่วไปเลยที่เป็นเกรดติ้งเนาะด้วยความที่ว่าไม่มีใบไม้ใบไม้ก็น้อยฉะนั้นปอก็เลยคิดว่าตัดสินใจเอาเป็น zero age คือรางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4เซนค่ะเพื่อให้น้ำเพียงพอที่จะล้นลงไปเพื่อการกรองแต่ถ้าเด็กเล่นเยอะๆหรือกระโดดทะลักนะทะลักนิดนึงทะลักมาใช่แต่ปอก็ทำสโลปของระเบียงเนี่ยให้น้ำเนี่ยไหลย้อนกลับลงไปในเซิร์ฟแทนครับค่ะแต่จริงๆสวยเลยครับเพราะตอนแรกผมมาดูผมก็แบบไม่ค่อยเห็นแบบนี้มันจะเป็นเส้นบางๆเลยนะฮะอยู่รอบแล้วก็ทำให้ผมว่ามันเข้ากับดีไซน์ของบ้านด้วยที่ดูโมเดิร์นนะฮะแต่อย่างที่คุณปอบอกถ้าเกิดว่าใกล้ๆมีต้นไม้ก็ต้องระวังเกิดใบไม้ลงไปติดทีนี้จะเป็นแทนยากนิดนึงอันนั้นจะไม่เหมาะกับดีไซน์ zero age แบบนี้ละฉะนั้นจะดีไซน์ล้นแบบไหนอาจจะต้องดูสภาพแวดล้อมนิดนึงอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความพิเศษของสระนี้ก็คือคุณปอมีการติดตั้งไฟไว้ด้วยซึ่งจะเป็นไฟอยู่ใต้สระใช่ไหมฮะใช่ไฟโอปอติดตั้งไว้2ประเภทครับ1คือเหมือนกับโชว์ความสวยงาม lighting ซึ่งเป็น LED strip เป็นไฟเส้นนะคะซึ่งจะมีทั้งฝั่งริมน้ำแล้วก็ฝั่งในที่เป็นส่วนบันไดก็จะติดไว้ที่ตรงพื้นสระเลยสระนี้จะลึกอยู่ที่90เซนสโลปไปที่เมตร40เป็น lighting design ขึ้นมานิดนึงแต่มีข้อเสียนะสวยจริงแต่ถ้าไฟมีปัญหาแน่นอนไฟ LED ถึงแม้จะกันน้ำมา 100% นานๆเข้า3 ปี 4-5 ปี whatever มันก็ต้องมีการเซอร์วิสกันถ้าเป็นไฟเส้นพวกนี้เซอร์วิสที่ต้องเอาน้ำออกมันไม่เหมือนไฟแบบ traditional ทั่วไปซึ่งในสระอุปก็ติดไว้เหมือนกันจะเป็นไฟดวงที่เป็น LED ตามจุดไฟแบบนี้ใช้งานได้นานเวลาเปลี่ยนหลอดไฟการเซอร์วิสเนี่ยไม่ต้องเอาน้ำออกแต่ถ้าเป็นสตริปเนี่ยจะยากนิดนึงสตริปยากซึ่งถ้าเราเห็นส่วนใหญ่เขาก็จะติดไม่ลึกมากจะติดแค่สัก30เซนลงไปเวลาเอาน้ำออกทีก็ออกแค่30แต่พอก็เสี่ยงดวงเอาแล้วเอาลึกเลยละกันเพราะเราอยากได้อารมณ์ของความเป็นแบบมีอินเดปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในท้ายที่สุดหลังจากที่เราได้เห็นสระว่ายน้ำบ้านคุณปอแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทางผู้ฟ้าเองเนี่ยสามารถดีไซน์สระให้มีความหลากหลายแล้วก็คัสตอมไมซ์ได้ตามที่ต้องการเลยทั้งเรื่องของขนาดรูปทรงวัสดุหรือแม้กระทั่งฟีเจอร์ต่างๆที่สามารถเลือกได้หมดเลยใช่ไหมจริงๆปอนเน้นในเรื่องของฟีเจอร์เลยนะคะเหมือนกับออกแบบบ้านเลยค่ะฟีเจอร์สระทุกอย่างก็เหมือนกันคัสตอมไมซ์ได้หมดคำถามสุดท้ายอยากจะให้คุณปอแชร์มุมมองนิดนึงครับผมเชื่อว่าหลายคนเองที่สร้างบ้านอยู่เนี่ยเขาก็ยังติดกับความเชื่อเดิมๆนะฮะว่าแบบการมีสระมันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องดูแลหรือเปล่าเป็นภาระหรือเปล่าเนี่ยฮะอย่างที่เล่ามาตั้งแต่ต้นคือถ้าเราวางฟังก์ชันให้ดีตั้งแต่แรกการดูแลสระมันจะง่ายมากที่ตามมาเพราะไม่ว่าจะเป็นการเซอร์วิสหรือแม้กระทั่งช่างที่จะต้องเข้ามาดูแลบ้างในบางครั้งถ้าคุณวางห้องเครื่องในตำแหน่งที่ถูกต้องเวลาช่างเข้ามาก็จะไม่วุ่นวายกับความเป็น privacy ของเราถูกไหมเราก็จะรู้สึกไม่เยอะไม่วุ่นทำไมต้องมาเปิดตรงนั้นตรงนี้เขาก็อยู่มีส่วนของเขาเข้าออกบวกกับระบบที่อธิบายให้ฟังเนี่ยค่อนข้างจะ 80% ออโต้ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็จะตั้งทุกอย่างเป็นออโต้ไว้ให้อยู่แล้วมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมแล้วแบบเป็นน้องที่ขาดไม่ได้ทั้งดูดทั้งขัดในเวลาเดียวกันฉะนั้นสระที่เราเซตอัพแบบอย่างนี้ไว้ให้ค่ะมันดูแลง่ายมันทำให้ทุกอย่างมันเป็นไลท์โหลดแต่ดูแลเซอร์วิสไหมต้องมีแต่เรามีโซลูชันเพื่อให้ง่ายขึ้นครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอนะครับก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อผู้สปาสามารถมาทักมาสอบถามได้อย่างที่บอกมาตั้งแต่แรกๆเนิ่นๆเลยดีกว่ายินดีเลยค่ะก็จะถูกออกแบบไว้แล้วก็มีเซอร์วิสที่แบบครบวงจรเลยค่ะใช่ค่ะ